สวัสดีครับผมภูเขาจาก The Decorum นะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Decorum Menswear YouTube Channel นะครับก็วันนี้ก็ไม่ได้มาพูดนานวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องรองเท้านะครับกับสำนวนที่ว่า no brow after six ที่ทุกคนก็คงคุ้นหูกันมาบ้างเพราะว่าเป็นคำพูดที่ติดหูแล้วก็ทางชาวต่างชาติเขาก็ยึดถือธรรมเนียมนี้กันมานานนะครับตั้งแต่ศตวรรษที่ 19No brow after six นะครับก็คือสำนวนที่เรายึดถือกันมาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ศตวรรษที่ 19หรือว่าอาจจะก่อนหน้านั้นอีกนะครับโดยสุภาพบุรุษเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะต้องไปร่วมงานสังคมหรือว่างานสำคัญต่างๆเนี่ยหลัง6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งมีดินเนอร์มีกาล่าดินเนอร์หรือว่ามีงานทางการทูตอะไรต่างๆนะครับหรือเจรจาธุรกิจบนโต๊ะอาหารเนี่ยเราจะเลือกใส่รองเท้าสีดำไปเราจะไม่ใส่รองเท้าสีน้ำตาลเพราะว่าส่วนมากเนี่ยชุดที่เข้ากับรองเท้าสีดำเนี่ยจะเป็นชุดที่มีสีเข้มซึ่งมีความทางการสูงกว่าชุดสีอ่อนสีที่เป็นทางการที่สุดเนี่ยแน่นอนต้องเป็นสีดำอยู่แล้วเพราะรองเท้าสีดำเนี่ยต้องใส่กับชุดสูทสีเข้มหรือว่าจริงๆแล้วต้องเท้าความว่าจริงๆสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่ 19หรือก่อนหน้านั้นเนี่ยสุภาพบุรุษเนี่ยในสมัยก่อนจะถูกกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากแล้วก็เคร่งครัดมากในเรื่องของการแต่งกายนะครับก็ถ้าจะไปกินข้าวดีๆมื้อนึงเนี่ยเราก็ต้องใส่เป็นดินเนอร์สูทหรือว่าทุกคนอาจจะรู้จักในชื่อของทักซิโดหรือว่าเก่าแก่กว่านั้นอีกก็อาจจะใส่เป็นไวท์ไทหรือก็คือชุดที่เป็นสูทที่เป็นหางยาวนะครับก็สำหรับช่วงเวลตอนกลางคืนหลัง6 โมงฉะนั้นเนี่ยหลัง6 โมงเนี่ยเขาจะนิยมใส่เป็นรองเท้าสีดำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยรองเท้าเนี่ยแทบจะมีแต่สีดำเท่านั้นสีน้ำตาลเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเอาไว้ใส่เฉพาะตอนที่ไปต่างจังหวัดไปเดินตามทุ่งนาหรือว่าไปเดินตามที่มันเป็นสีน้ำตาลพื้นดินหรืออะไรพวกนี้รองเท้าสีดำเนี่ยเขา consider ว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ในเมืองนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยการใส่รองเท้าสีน้ำตาลจริงๆเมื่อก่อนไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่ากับสมัยนี้เท่าไหร่ถือได้ว่ารองเท้าสีดำเนี่ยเป็นสีที่สุภาพที่สุดมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็เราก็ยังคงคำนึงแล้วก็ยึดถือธรรมเนียมนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยกตัวอย่างงานสำคัญนะครับก็สมัยนี้เนี่ยก็งานทางการมากๆถึงขนาดที่ต้องใส่ดินเนอร์สูทหรือว่าใส่ไวท์ไทเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะเท่าสมัยก่อนแล้วความทางการก็ลดลงมากจากศตวรรษที่ 19นะครับสมัยนี้เนี่ยส่วนมากงานที่จะเป็นทางการจริงๆเนี่ยก็นอกจากจะเป็นงานกาล่าดินเนอร์หรือว่างานพวกงานสันนิบาตชาติหรือว่างานทางการทูตต่างๆเนี่ยที่ต้องรีควายให้เราใส่แบล็กไทหรือว่าทักซิโดหรือว่าดินเนอร์สูทเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้วพวกนั้นเนี่ยจริงๆเราต้องใส่เป็นรองเท้าออกซฟอร์ดสีดำแน่อยู่แล้วเพราะต้องใส่กับทักซิโดนะครับผมหรือว่าสมัยก่อนจริงๆแล้วจะไม่ใช่รองเท้าออกซฟอร์ดผูกเชือกจะเป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่าโอเปร่าปั๊มก็คือเป็นรองเท้าที่เป็นโลเฟอร์แล้วก็จะมีโบอยู่ตรงนี้ครับตรงเท้าเนี่ยครับอย่างเงี้ยเขาเรียกโอเปร่าปั๊มเป็นรองเท้าที่เราใส่กับทักซิโดซะส่วนใหญ่หรือว่าใส่กับไวท์ไทนะครับเครื่องแบบที่เป็นทางการที่สุดจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ช่วงเวลากลางคืนหรอกคือผมว่ารองเท้าสีดำมันเป็นรองเท้าสีที่สุภาพมากซึ่งใส่ตอนกลางวันเนี่ยเวลาไปเจรจาธุรกิจใส่กับสูทที่มีความเป็นทางการสูงก็คือสูทสีเข้มเนี่ยก็ยิ่งทำให้ลุคของเราเนี่ยดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีกคือสูทสีอ่อนเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของคนไทยนะครับที่นิยมใส่สีอ่อนในงานเช้านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใส่สีอ่อนคือใส่สีเข้มก็ดีกว่าแหละเพราะมันมีความทางการกว่าเพราะได้ใส่กับรองเท้าสีดำจริงๆพิธีเช้าเป็นพิธีที่สำคัญมากเพราะมีผู้ใหญ่เยอะจะมีการรดน้ำสังหรือว่าพิธีเจรจาสู่ขออะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วมีความเป็นทางการมากเพราะแขกส่วนมากเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้ที่เป็นแขกผู้มีเกียรติทั้งนั้นฉะนั้นเนี่ยคำว่า no brow after six เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันก็เป็นสำนวนที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็สมัยนี้ก็ยังมีความถือกำหนดธรรมเนียมนั้นอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใส่รองเท้าสีดำเท่านั้นเขาจะเขียนนะครับว่า dress code ต้องการให้เป็น formal wear semi formal wear semi formal wear อะไรก็ได้อะไรก็ตามแต่เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าโอเคเราต้องใส่รองเท้าสีดำฉะนั้นอาจจะดูคำเชิญงานดีๆนะครับว่าเขาเขียนกำหนด dress code หรือธีมงานว่ายังไงนะครับผมก็รองเท้าสีน้ำตาลนะครับก็เริ่มได้รับความนิยมมาเนี่ยจากชาวอิตาลีนะครับผมก็จริงๆผมว่าถ้าจากฝั่งอังกฤษเนี่ยคือเขาจะใส่รองเท้าสีดำอยู่แล้วไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเพราะมันให้ความสุภาพมากฉะนั้นเนี่ย
เราก็จะรู้ว่าส่วนมากเนี่ยความแคชชวลเนี่ยจะเข้ามาจากฝั่งทางสูตรของอิตาเลียนวัฒนธรรมของชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีความทางการน้อยกว่าฝั่งอังกฤษฉะนั้นเนี่ยสูตรเขาจะไม่ได้สตรัคเจอร์เช่นกันกับรองเท้าที่เขาไม่ได้เน้นว่าจะต้องใส่สีดำตลอดเขาจะคือชาวอิตาเลียนผมว่าเป็นชาติแรกที่เอารองเท้าสีน้ำตาลเนี่ยมาใส่กับสูตรสีกรมท่านะครับซึ่งรองเท้าสีน้ำตาลเข้มเนี่ยก็เป็นรองเท้าที่ใส่ได้กับสูตรสีเข้มและสีอ่อนเรียกว่าได้ความเวอร์ซาไทล์มากเพราะว่ารองเท้าสีดำเนี่ยบางทีถ้าเกิดไปใส่กับสูตรสีอ่อนเนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากันมันจะตัดกันเกินไปฉะนั้นรองเท้าสีน้ำตาลเข้มเนี่ยก็ถูกก็กำเนิดขึ้นมาจากชาวอิตาลีนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถึงเวลาที่ทางการต้องทางการจริงๆเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยชาวอิตาเลียนเองก็ตามยังไงเขาต้องใส่รองเท้าสีดำไปร่วมงานทางการอยู่ดีไหนๆก็พูดถึงสีของรองเท้าแล้วนะครับก็อาจจะมาพูดถึงความทางการของรองเท้าแต่ละประเภทนิดหน่อยละกันก็อย่างที่ทุกคนทราบว่ารองเท้าที่มีความทางการมากที่สุดก็คงเป็นรองเท้าผูกเชือกนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยสูงกว่านั้นเนี่ยก็คือโอเปร่าปั๊มที่ผมเคยบอกมาที่เป็นรองเท้าที่แบบเป็นรองเท้าคล้ายๆโลเฟอร์แล้วก็มีโบอยู่ข้างบนนะครับหรือแม้แต่รองเท้าผูกเชือกที่เป็นหนังแก้วนะครับก็จะมีความเป็นทางการกว่ารองเท้าผูกเชือกที่เป็นหนังคาฟธรรมดานะครับผมแล้วก็เราลงมาก็จะเป็นรองเท้าผูกเชือกที่ไม่มีแคปโทนะครับก็คือเป็นโฮคัตไปเลยอย่างเช่น Alex ของ Cocker & Jones นะครับผมแล้วจากนั้นก็จะเป็น Oxford Hole Cut นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นรองเท้าผูกเชือกที่อาจจะมีโบรกมาบ้างความต้องการน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเซมิโบรกแล้วก็ฟูลโบรกควอเตอร์โบรกอะไรก็ตามแต่ก็ความทางการที่เราลงมาจากรองเท้าผูกเชือกนะครับก็จะเป็นรองเท้าโลเฟอร์นะครับรองเท้าโลเฟอร์เนี่ยก็จะมี2ประเภทก็คือเพนนีโลเฟอร์กับทัสเซลโลเฟอร์ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจผิดนะครับว่าเพนนีโลเฟอร์เนี่ยมีความทางการมากกว่าทัสเซลโลเฟอร์ก็จะเป็นมีผู้แบบนี้นะครับเพนนีโลเฟอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเรื่องความทางการเนี่ยทัสเซลจะทางการกว่าแล้วก็เรื่องของหนังก็มีผลเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับหนังคราฟที่เป็นสีดำเนี่ยจะมีความทางการมากที่สุดนะครับส่วนหนังซูเอตกับโคโดแวนเนี่ยจะมีความทางการรองลงมาฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะดูเรื่องของหนังด้วยนอกจากเรื่องของทรงรองเท้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระสำคัญในคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เราก็จะพยายามทำวิดีโอใหม่ๆให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตาม Daily Column Menswear YouTube Channel มาโดยตลอดนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ